market, night market, summer market. ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะมาหาเดินเล่นแล้วก็วันนี้อยู่กับเพื่อนสาวนุนาเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยนะคะเพิ่งมาถึงเมื่อ2 วันก่อนอากาศวันนี้ดีมากค่ะตอนนี้เราก็มาเดินช้อปปิ้งที่ไนท์มาร์เก็ตมาหาอะไรกินนะคะคนเยอะมากเลยนี่ขนาดแค่6 โมงกว่าเองคนเริ่มเยอะแล้วถ้า2 ทุ่มเนี่ยจะแบบหนาแน่นมากมันก็จะคล้ายกับตลาดนัดบ้านเราแหละค่ะขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายพวกเครื่องหอมอะไรเงี้ยขายลูกอมขายอาหารเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะคะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเมลเบิร์นเลยนะคะอันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกข้างในก็เป็นหมูสอดไส้นะคะปลาหมึกบาร์บีคิวเนี่ยหลังจากที่สุกแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้พอหั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะชื่อร้านนะคะแรปโรอิทVietnamese shop. Vietnamese pancake. ฮะ Pancake Vietnamese. What with the อันนี้เป็นแพนเค้กของเวียดนามิสนะคะดูวิธีทำแพนเค้กนะคะเวียดนามิสช็อปอาหารเวียดนามนะคะเขาเรียกแพนเค้กนะคะส้มตำชื่อร้าน Bangkok Street Food Bangkok Street Food นะคะร้านนี้ดูนะอันนี้ก็ปลาย่างด้วยซอสพริกอันนี้อาหารไทยนะคะผัดไทยส่วนจากประเทศกรีกนะคะ What they call Cypriot Cypriotอันนี้จากแอฟริกาเป็นซอสค่ะไหมคะอันนี้จากสเปนนะคะ อั
นูเดิลก๋วยเตี๋ยวฮกเกี้ยนนูเดิลนะคะของหวานนะคะจะเป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิลสติ๊กนะคะน่ากินมากเลยนะคะเอาแอปเปิลไปเคลือบด้วยช็อกโกแลตนะคะเรซซิลนะคะนี่นะคะมากเลยที่ออสเตรเลียนะคะเห็นไหมคะวันนี้บีก็พามาโชว์นะคะว่าอาหารที่วิกตอเรียมาร์เก็ตวันนี้นะคะมีอะไรบ้างเห็นไหมคะราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็มีไวท์ช็อกโกแลตด้วยเห็นไหมคะวิธีทำเครปนะคะแต่งหน้าเครปทอดแล้วก็เป็นไฟนะคะไก่ทอดแล้วก็เป็นไฟวันเดอร์แล้วเบอร์เกอร์ what that one Like a burger, but I think it's in a... like a ซาลาเปา Salapao, yeah. มันไม่เหมือนเบอร์เกอร์มันคล้ายซาลาเปานะคะแป้งนึ่งข้างก็จะมีซาลาเปาเบอร์เกอร์พิเศษเบอร์เกอร์ Chicken burger. อันนี้ก็จะเป็นชิคเก้นเบอร์เกอร์นะคะแล้วก็จะมีซาลาเปานึ่งอันนี้ชิคเก้นเบอร์เกอร์นะคะเป็นบาร์บีคิวนะคะจากเมืองจีนนะคะอันนี้ประเทศจีนนะคะขายดีมากเลยคนเติมรู้สึกต่อคิวดูคิวนะคะคิวเยอะมากนี่นะคะตลาดในวิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะเปิดเฉพาะวันพุธบรรยากาศ
ท์วิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะก็จะมีดนตรีมีวงดนตรีให้ด้วยนะคะคนก็จะมานั่งกินข้าวกันนะคะคนเยอะมากเลยวันนี้ดีกับมาริโอพามาชมนะคะตลาดไนท์วิกตอเรียมาร์เก็ตนะคะเปิดเฉพาะวันพุธนะคะก็จะมีอาหารหลากหลายประเทศเลยนะคะมาขายอันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นชิคเก้นนะคะดูหน้าตามันนะคะเขาก็จะเอาใส่กระดาษกลวยกระดาษแบบนี้นะคะคาเฟ่อันนี้ก็เตอร์กิสนะคะเตอร์กิสคาเฟ่จะเป็นโรตีเบรดสิmushroom cheese spinach ข้างในก็จะเป็นสปินิชข้างในก็จะเป็นนี่นะคะก็จะมีมัชรูมจะมีเห็ดนะคะมัชรูมแล้วก็จะใส่สปินิชใส่ชีสเข้าไปนะคะมันฝรั่งสติ๊กนะคะดูสิคะmini donut อันนี้ก็จะเป็นมินิโดนัทนะคะแล้วก็มาราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็โรยด้วยถั่วนะคะปลาหมึกทอดอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะศรีลังกาสตรีทฟู้ดนะคะมาดูใกล้ๆใส่หม้อดินเหมือนหม้อขนมจีนบ้านเราเลยนี่นะคะเป็นหม้อดินเหมือนหม้อขนมจีนบ้านเราเลยฮะแหวกอ๋อเย่ you work in there I see my friend อันนี้จากศรีลังกานะคะมาถ่ายพูดแต่มาเจอเพื่อนนะคะเพื่อนที่ทำงาน เดียวกันคนนั้นน่ะไทยบ้านนูนาคนไทยคนไทยมาขายอาหารศรีลังกา
먹는 거 진짜 치고. อิตาเลียนซอสเสร็จเห็นไหมคะทั้งใหญ่ทั้งยาวอิตาเลียนซอสเสร็จมาดูเครื่องที่เขาทำไส้กรอกนะคะไม่มีเก้าอี้ก็ต้องยืนกินแล้วก็พากันนั่งกินกับพื้นนะคะคนยั่วแยะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย